conclusion than to believe in creation. เราบอกว่ามันต้องใช้ความเชื่ออย่างมากกว่าที่จะไปเชื่อเรื่องวิวัฒนาการมากกว่าเชื่อเรื่องขององค์พระผู้เป็นเจ้า And I explained it to him. และข้าพเจ้าอธิบายให้เขาฟัง You see, most European countries today, they are humanists. ชาวยุโรปในปัจจุบันส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นพวกมนุษย์นิยมก็คือว่าคนเราสามารถที่จะทำตัวของเราแล้วก็เราดำรงชีวิตโดยไม่ต้องพึ่งพาศาสนาได้ Churches and cathedrals are empty. Churches are empty. People don't go to church. ผู้คนในประเทศเจริญเหล่านั้นไม่ไปที่โบสถ์ Okay. Next is secularism. อีกพวกหนึ่งก็คือเราเรียกว่าเป็นชนชาวโลกนี่นอกความเชื่อ It is a belief system based on principle that religion shouldn't be involved with the ordinary affair in politics. เขาก็พวกนี้เขาก็เชื่อว่าหลักการของศาสนานี่ไม่ควรเข้ามาเกี่ยวข้องกับสังคมแล้วก็การเมืองในประเทศนะครับ But this is a loose definition. นี่เป็นคำจำกัดความที่ขาดบกพร่อง Secularism is deeper than that. จริงๆแล้วคนที่เป็นแบบชาวโลกที่ว่านี้มันลึกซึ้งไปกว่านั้น Okay, there is what we call characteristic of secularization. นี่คือลักษณะของคนที่เป็นแบบชาวโลกเนี่ยเป็นยังไง Godfrey Gusterval, the former director of Adventist World Mission, คนที่ชื่อก็อตฟรีดออสเวลนะครับซึ่งเป็นประธานของมิชชั่นของเซเว่นเดย์แอดเวนทิสต์ in his book Meeting the Secular Mind, เขาเขียนหนังสือบอกว่าไปพบกับชาวโลก he identified 4 characteristics เขาพูดถึงกลุ่มคนที่เรียกว่าเป็นคนแบบชาวโลกนะคือไม่ต้องการศาสนา of secularization in our society. ในสังคมมนุษย์ของเรา Number 1, the decline of religion as a factor shaping life and thought and behavior. ก็คือว่าความเชื่อที่ว่าจะต้องให้มีศาสนามาปกเกลาอุปนิสัยและชีวิตของเราก็ความเชื่อความนึกคิดเหล่านี้ของพวกคนชาวโลกนี้ก็จะลดน้อยถอยลง What does it mean? It simply means that whenever there is a problem, whether in our church or at home, religion or the Bible can solve it. ก็คือว่าคนพวกนี้เขาก็ไม่มีความเชื่อว่าเมื่อเราพบปัญหาไม่ว่าในชีวิตของเราในโลกของเราเนี่ยนะถ้าเราพบปัญหาในชีวิตเราไม่มีความเชื่อว่าพระคัมภีร์สามารถที่จะแก้ปัญหาของเราได้ช่วยแก้ But behavior psychology and lawyers can solve it. เราก็เชื่อว่านักจิตวิทยาและก็นักกฎหมายเนี่ยถ้าเรามีปัญหานักจิตวิทยากับนักกฎหมายสามารถช่วยแก้ปัญหาที่เราได้ So religion is becoming less important. แล้วคนกลุ่มนี้ก็เชื่อว่าศาสนาเนี่ยมีความสำคัญน้อยลง And then there's what we call the sacralization of life. It simply means like people has completely lost the interest of relying on religion. ก็คือคนกลุ่มพวกนี้ก็คือว่ามีความเชื่อว่าชีวิตของเรานี่ไม่ต้องไปพึ่งพิงศาสนาอะไรทั้งนั้น And then the loss of faith. พวกนี้ไม่มีความเชื่อ Young people are leaving the church. คนหนุ่มสาวเป็นจำนวนไม่น้อยเนี่ยออกไปจากโบสถ์เพราะไม่มีความเชื่อในพระเจ้า
ให้เป็นแบบชาวโลก because they can find meaning. เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะค้นพบความหมาย And finally, there is the ongoing development of a particular way of thinking and conformity with the world. และพวกเขาก็มีความคิดความเชื่อแล้วก็มีแนวความคิดบางอย่างที่ไปสอดคล้องต้องกับชาวโลกทั่วไป I can give you an example. ข้าพเจ้าสามารถที่จะให้ตัวอย่างแก่ท่านได้ Today, people are telling us that we should focus more on financial security. ข้าพเจ้าสามารถยกตัวอย่างให้ท่านเห็นได้ว่าคนเป็นแบบชาวโลกนี่เป็นยังไงเขาจะบอกเราว่าทุกวันนี้ชีวิตของเราเนี่ยเราจะต้องพึ่งพาเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจในครอบครัวของเราให้มาก The Western world is telling us that we should develop self-sufficiency. และชาวตะวันตกก็ให้แนวความคิดว่าในชีวิตของเราเราจะต้องทำอะไรอย่างอะไรก็แล้วแต่เพื่อให้พึงพอใจในความเป็นอยู่ชีวิตของเรา The main characteristic of a secular person is this: he is self-sufficient. แล้วก็ในแนวความคิดเป็นแบบชาวโลกเนี่ยก็คือว่าตัวเราเนี่ยเราเพียงพอสำหรับตัวเราเอง But what happens when we become self-sufficient? อะไรก็แล้วแต่ที่คิดว่าเราเพียงพอสำหรับชีวิตของเราเอง You don't need God in your life anymore. เพราะฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นจะต้องมีพระเจ้าในชีวิตของเราอีกต่อไป Because you have money. เพราะว่าตัวท่านเองมีเงิน That's why Kusterwal, when he spoke to us, he said, how many of you here, Seventh-day Adventists, that used to include in your prayer, Lord, give us our daily bread every day? และคนที่ชื่อพุสเตอร์เนี่ยก็เคยพูดกับว่าพวกเราที่เป็นชาวเซเว่นเดย์แอดเวนทิสต์ทั้งหลายกี่คนที่เคยอธิษฐานขอพระเจ้าว่าขอประทานอาหารเลี้ยงชีพแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้บ้างไหม We seldom heard this prayer anymore. We seldom heard this prayer anymore. เราน้อยลงที่ได้ยินคนอธิษฐานขอพระเจ้าในสิ่งนี้ Why? ทำไมครับ Why? Because all you need to do is to dig deeper in your pocket and buy bread on the store. แล้วก็สิ่งที่คนปัจจุบันทำก็คือว่าเราล้วงเข้าไปในกระเป๋าของเราให้ลึกขึ้นเพื่อที่จะซื้ออาหารเลี้ยงชีพประจำวัน In a sense, we are also a victim of secularization. เพราะฉะนั้นก็คือหมายความว่าเราเองเนี่ยก็เป็นเหยื่อของแนวความคิดเป็นแบบชาวโลก So we are becoming less dependent to God. นั่นก็คือหมายความว่าชีวิตของเราเนี่ยเรามีความรู้สึกที่จะต้องพึ่งพาองค์พระผู้เป็นเจ้าน้อยลง Okay. About atheism. Have you heard this guy, Richard Dawkins? เราเคยรู้จักผู้ชายคนนี้ไหมคุณดอกินอะไรเนี่ยนะ A professor in Oxford University. เป็นศาสตราจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยออกฟอร์ด He used to gather people in London to establish camp meetings for atheists. He gathered people in London and established camp meetings for atheists. เขาจัดประชุมแคมป์ในดอนรันนะครับให้คนมาแล้วก็เป็นการประชุมแคมป์สำหรับพวกที่ไม่เชื่อว่ามีพระเจ้า You see, he wrote a book entitled The God Delusion. แล้วเขาก็แต่งหนังสือว่าการหลอกลวงของพระเจ้า And it covers a lot. แล้วคนนี้ก็เดินทางหลายมากมาย Preaching that God doesn't exist. แล้วก็เที่ยวไปเทศนาบอกคนทั้งหลายว่าไม่มีองค์พระผู้เป็นเจ้า Telling the whole world that there is no God. ไปบอกคนทั้งโลกว่าบอกคนทั้งโลกว่าไม่มีพระเจ้า